สวัสดีครับผมแป๊ดซินโดรมครับเย้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเบสนะครับเบสวอลวิกร็อกเบสโควิดเบสิก5สายครับเรามาดูปุ่มคอนโทรลตรงนี้กันก่อนเลยครับตรงนี้นะครับจะเป็นวอลลุ่มนะครับผมอันนี้จะเป็นบาลานซ์นะครับบาลานซ์วอลลุ่มระหว่างพิกอัพ2ตัวอันนี้จะเป็นเสียงแหลมอันนี้เป็นเสียงทุ้มนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองปรับเสียงแหลมกับเสียงแหลมกับเสียงทุ้มเนี่ยไว้แบบตรงกลางเลยนะครับแล้วก็ปรับเป็นแฟตแล้วก็ เริ่มปิกอัพทีละตัวเลยครับตอนแรกลองปิดก่อนครับลองเป็นเปิดสุดนะครับเป็นปิกอัพอีกตัวนึงคราวนี้เราเอาฟิกอัพ2ตัวเลยผสมกันดูบ้างครับไปตรงกลางเลยเบสตัวนี้นะครับเป็นแอคทีฟเบสนะครับก็หรือเรียกง่ายๆคือเบสที่ใส่ฐานเล่นนะครับก็เสียงมันจะค่อนข้างแรงแล้วก็คมชัดดุนะครับผมก็คราวนี้เรามาดูนะครับเป็นเสียงแหลมบ้างคราวนี้ผมจะลองปิดแหลมดูครับพอปิดแหลมเนี่ยแหลมก็หายไปจริงๆครับคราวนี้ลองนะครับเปิดแหลมสุดบ้างปิกอัพค่อนข้างปรับได้กว้างมากเลยส่วนตัวที่ชอบมากคือแบบปรับปุ๊บมันจะเห็นผลเห็นความแตกต่างชัดเจนครับคราวนี้ลองปรับแหลมมาตรงกลางเหมือนเดิมครับแล้วมาเบสบ้างลองปิดเบสดูครับแมวมากครับเสียงแมวมากพอปิดเสียงเบสไปอันนี้ลองเปิดเบสสุดบ้างครับสังเกตได้เลยว่าแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่ามันเป็นปิกอัพแอคทีฟนะครับแล้วก็ปรับได้กว้างมากเลยตัวนี้ก็รับรองว่าเอาไปเล่นแนวร็อกก็สามารถสู้ชิ้นอื่นได้สบายๆนะครับแล้วก็ข้อดีของเบสตัวนี้คือสำหรับผมนะครับคือสาย5เนี่ยสาย5มันจะค่อนข้างต่ำและนิ่งมากเลย
วันนี้ก็เอาเสียงเบสของWarwick Rock Bass Covet Basic 5สายมาให้ฟังกันคร่าวๆนะครับหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ อยากฟังเสียงเจ้าเบสตัวนี้ดูแล้วกันครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ Yeah!